สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับก็เป็นเครื่องเชื่อมแบบหน้าจอที่เป็น LCD นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เห็นสักทีนะครับก็จะเป็นระบบเดี่ยวนะครับระบบเดี่ยวนะแล้วก็มีตัวเลือกนะครับมีตัวเลือกเป็นลูกเล่นต่างๆนะครับเป็นเมททั่วไปนะลักษณะนี้นะครับก็ส่งมาในการที่เครื่องเปิดติดทำงานได้นะครับแต่ว่าแรงดันที่ออกหน้าเครื่องนี่ประมาณ14 โวลต์นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ไปลองเชื่อมดูนะเดี๋ยวลองเปิดดูครับ3 2 1นะครับเปิดขึ้นมานี่ก็จะได้ยินเสียงพัดลมที่แรงมากนะครับแรงมากเลยนะแล้วก็มีตัวเลือกนะครับเนี่ยลักษณะตัวเลือกนะน่าจะเป็นตัวเลือกเป็นลูกเล่นต่างๆนะครับอันนี้อุลเอนะก็ปรับกระแสได้สูงสุดที่200 แอมป์นะครับหน้าจอเขาบอกอย่างนี้นะแรงดันหน้าเครื่องครับแรงดันหน้าเครื่องนี่วัดได้อยู่ที่14 โวลต์นะครับเนี่ยนะครับ14 โวลต์ 14.75 นะครับปกติน่าจะออกมากกว่านี้นะโอเคปิดเครื่องก่อนนะครับเสียงดังมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวงจรข้างในกันนะครับโอเคครับเราพิจารณาในส่วนตัวเครื่องกันหน่อยนะครับผมก็เปิดฝาไปแล้วแหละนะครับก็จะมีหลักๆก็จะเป็นชุดนี้นะครับอันนี้เป็น SG3525 นะครับเป็น IC กำเนิดสัญญาณพันนะตรงนี้น่าจะเป็นตัวไดร์ครับ4688 2 ตัวนะครับแล้วก็ส่งไดร์มาส่งสัญญาณมานะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนเป็นหม้อแปลงเกตไดร์ตรงไหนเป็นหม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับก็มี2ตัวนี่แหละนะครับแล้วก็มี IC ตัวนี้อาจจะเป็นสวิตชิ่งก็ได้นะครับเป็นส่วนของ IC switching นะครับแล้วก็ตัว power นะครับ power 2 3 4 ตัวนี้นะครับตรงนี้นะก็หลักๆเราคงจะต้องมาพิจารณาในส่วนของสัญญาณพันธุ์ที่อยู่ใน IC SG3525 นะครับมีทั้งหมดอยู่16 ขานี่เราคงต้องวัดสัญญาณดูก่อนวัดแรงดันดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวัดแรงดันเก็บทุกๆขาไว้นะครับเรามาพิจารณากันว่าแรงดันส่วนไหนที่หายส่วนไหนที่มานะครับที่มีที่มาที่หายไปนะก็เดี๋ยวทำการวัดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวัดไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยผมกลัวมันจะระเบิดเพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้ตัดสัญญาณออกนะครับก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะค่อยๆวัดไปนะครับส่วนวิธีการวัดสัญญาณนะก็แนะนำเบื้องต้นนะครับวิธีที่ปลอดภัยนะครับวิธีที่ปลอดภัยนะอย่างเช่นตรงนี้เป็นกราวนะสมมุติตรงนี้เป็นกราวนะครับเราก็ใช้มิเตอร์วัดรอไว้ก่อนนะครับใช้มิเตอร์วัดจิ้มรอไว้ก่อนอย่างนี้นะครับสมมุติตรงนี้คือขา8นะขา8เราจะต้องได้ประมาณสัก 4.8 โวลต์นะครับก็วัดรอไว้ก่อนวัดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ไปเปิดสวิตช์ครับเปิดปั๊บได้เท่าไหร่ที่มิเตอร์เราก็ปิดครับปิดรอให้เครื่องดับเสร็จเราก็ย้ายมิเตอร์ครับย้ายเข็มมิเตอร์แล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับเราจะไม่วัดแบบลักษณะเปิดเครื่องเสร็จแล้วก็วัดทีละขาโดยที่เปิดเครื่องอยู่นะครับเพราะว่าจะอันตรายมากนะครับอาจจะทำให้เราไปโดนไปชนขาพวกนี้นะครับแล้วเกิดเป็นประกายไฟแล้วก็มีสัญญาณมีพันส่งเข้ามาที่เจ้าตัว IGBT ตัวนี้นะครับแล้วก็ระเบิดเลยนะครับหรือไม่วงจรเขาผิดพลาดอยู่ก็อาจจะระเบิดได้ซึ่งผมเคยทำอยู่เครื่อง2 เครื่องนะครับก็ระเบิดนะครับแตกแปะเลยนะครับไม่ระเบิดใหญ่โตอะไรนะแต่ว่าทำให้ GBT นี่ช็อตไปตัว2 ตัวนะครับแต่ถ้าวิธีการที่ผมแนะนำก็คือว่าเราจิ้มไว้รอแล้วก็เปิดไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ค่อยมีปัญหานะไม่มีปัญหาการระเบิดกันอะไรเลยนะครับแล้วก็มิเตอร์ที่จะวัดนี่แนะนำเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับจะปลอดภัยที่สุดเลยถ้าเป็นมิเตอร์เข็มนี่เขาก็จะมีแรงดันไฟมีอะไรอยู่ก็อาจจะต่อวงจรครบวงจรอะไรแล้วก็ระเบิดได้ครับก็เสียหายได้โอเคเดี๋ยวผมวัดสัญญาณไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่าตรงไหนที่หายหรือว่าเป็นส่วนอื่นหรือว่าส่วนไหนกันแน่นะครับก็ต้องวัดสัญญาณตรงนี้ก่อนนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมวัดแรงดันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนที่วัดนี้ก็สังเกตเห็นตัว IC นะครับลักษณะการบัดกรีนี่จะยัง
ไม่สวยงามนะครับ แล้วก็เหมือนกับตะกั่วบัตรกรีไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะตรงนี้ผมจะเอาตะกั่วบัตรกรีออกนะครับ แล้วก็น่าจะบัตรกรีใหม่นะ อาจจะหลวมก็เป็นไม่ได้ครับ เพราะว่าสอบถามเจ้าของอยู่เจ้าของบอกว่าได้เปลี่ยน IC ตัวนี้ไปรอบนึงแล้วนะครับ ไปรอบนึงแล้วนะ น่าจะเกิดบัตรกรีไม่แน่นด้วยนะครับ ไม่แน่นหนานะ อาจจะหลวมๆอยู่นะครับโอเค มาดูในส่วนของที่ผมวัดแรงดันไฟไว้นะครับ ก็จะเป็น SG3525นะครับ ก็จะเริ่มแต่ขาที่1นะครับ ขาที่1นี่เป็นขา Input นะครับ ขา1ขา2นะก็ได้0โวลต์อันนี้ได้5โวลต์นะครับก็ขาที่มีความผิดปกตินะครับก็จะเป็นขาที่5โดยประมาณนี้ขาที่5ตรงนี้นะครับแล้วก็ขาที่7นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ CTRT นะครับส่วนขานี้นะที่มีความผิดปกติแล้วก็ขา Soft Start 4.8 ขา8เนี่ยได้ 4.8 ถือว่าปกตินะครับขา9ก็ปกติอยู่นะครับแล้วก็ขาที่11กับ14สัญญาณจะไม่มีเป็น0โวลต์นะครับตรงนี้นะตรงนั้นก็ถือว่าปกติอยู่นะครับเดี๋ยวดูเอกสารอีกนิดนึงนะครับโอเคครับเรามาดูเอกสารกันนะครับก็ในตัวอย่างเอกสารก็บอกว่าอาการเสียที่6ขา5ขา6ไฟหาย0โวลต์ปกตินะครับได้2โวลต์กับ 3.7 โวลต์โดยประมาณนะก็ตัวนี้จะเป็นวงจรนะครับเป็น IC SG3525แล้วก็จะมีขาที่5นะครับขาที่5ขา6ขา7เนี่ยก็ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานแล้วก็คาปาซิเตอร์นะเนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้แต่ของเรามันเป็นออนบอร์ดนะครับก็เราดูจาก IC นะครับดูจาก IC นะเนี่ยขาที่5ได้2โวลต์ขาที่6ได้ 3.7 ขาที่7ได้ประมาณสัก2โวลต์แต่ที่ผมวัดได้จริงนะครับคราวนี้ก็ไม่ใช่0โวลต์นะเนี่ยตัวนี้ได้ประมาณ 1.6 โวลต์ตัวนี้ได้ประมาณสัก3.5 ซึ่งตัวนี้ก็ 3.5 3.7 นะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ 0.9 แต่ตัวนี้ได้2โวลต์จริงๆเนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ขานี้ครับขาที่5ตรงนี้นะก็แรงดันจะต่ำๆหน่อยตรงนี้อาจจะหลวมครับอาจจะหลวมนะก็ยังไม่ฟันธงว่า IC จะเสียเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเปลี่ยน IC ไปแล้วนะครับเปลี่ยน IC ไปแล้วแล้วก็ลักษณะตะกั่วนะครับตะกั่วบัตรกรีจะไม่สวยนะจะไม่สวยอยู่นะครับก็คงต้องบัตรกรีใหม่อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตะกั่วบัตรกรีเอาออกนะครับเอาออกแล้วก็บัตรกรีใหม่อีกรอบนึงนะครับแล้วก็มาตรวจสอบกันดูว่าจะเป็นยังไงนะโอเคนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมบัตรกรีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะคราวนี้เปิดเครื่องนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับเรามาดูที่ขานี้เลยนะครับขา11ขา14นะครับขา11กับ14จากที่เคยวัดได้0โวลต์นะครับเป็น0นะ11กับ14นะครับลองดูนะอันนี้คือขา8นะครับขา8ได้ 4.8 นะครับขา8ขา9นะครับขา10ขา11นี่ขา11ครับขา11ออก 6.3 นะครับ11 12 13 14ก็ 6.3 นะครับแล้วก็สัญญาณก็จะเข้ามาที่ตัวเกตไดร์นะครับตัวเกตไดร์ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก12โวลต์นะครับ12โวลต์นะอันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับสัญญาณจะเข้าที่ขานี้นะครับขาที่1 2 3 4ขาที่4ตรงนี้นะครับอันนี้ไฟเลี้ยงนะไฟเลี้ยง15โวลต์ไฟออกครับออกด้านนี้นะก็จะออกอยู่ที่ประมาณ 8-9 โวลต์นะครับเวลาที่ใช้งานได้เนี่ยครับ 8-9 โวลต์นะอันนี้เหมือนกันตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะประมาณ12โวลต์12-13 โวลต์นะครับเนี่ยแล้วก็15นะออกนะครับออกอยู่ที่ประมาณ8โวลต์นะครับออกจากจุดนี้นะครับออกจากจุดนี้ประมาณสัก6โวลต์นะเนี่ย6โวลต์นะครับ6โวลต์นะ6โวลต์ถึง 6.3 โวลต์ก็วิ่งมาที่ชุดวงจรเกตไดร์ตรงนี้ก่อนนะครับชุดนี้นะชุดนี้นะครับก็วิ่งมาตรงนี้ก็ได้อยู่ที่13 โวลต์นะครับแล้วก็ออกก็จะเหลือประมาณ8-5 โวลต์นะครับหลวมนะครับหลวมใช้งานได้แล้วนะแล้วก็ขานี้นะครับลองดูนะจะได้เท่าไหร่ขา5ขา6ขา7นะครับขา5นะลองดูนะครับขา
1 2 3 4 5ขา5ครับขา5ก็มีขึ้นมาอีกนิดนึง1.9นะครับจาก1.6นะครับก็คือประมาณ2โวลต์นั่นแหละโดยประมาณนั้นครับ2โวลต์นะเนี่ยอันนี้ก็3.8นะครับ3.8อันนี้จาก0.9นะครับจาก0.9นะก็ได้อยู่ที่1.9นะครับก็โอเคอยู่ตรงนี้นะครับที่มีปัญหานะ1 2 3ประมาณชุดวงจรชุดนี้นะครับที่อาจจะหลวมนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ได้ตามเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็จะเป็นการติดตั้งเจ้าตัว IGBT นะครับลืมบอกไปนะว่าผมได้ถอดเครื่องออกมานะครับถอดเครื่องออกมาแล้วก็เลยแกะ IGBT ออกไปเพื่อความปลอดภัยนะครับ1 2 3 4นะครับคราวนี้เราก็จะติดตั้งเจ้าตัว IGBT เข้าไปได้เลยนะครับก็คงไม่ได้วัดนะเพราะว่าถอดออกมาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ